ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีในวันที่ 31 พฤษภาคม และจะยังคงโคจรในจุดให้คุณกับดวงชะตากับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากไปจนอีกเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี เป็นการโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังสูงสุดในรอบ 12 ปีที่ผ่านมา และก็ถือว่าเข้าสู่เรือนสุภะซึ่งหมายถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้า ความสุขและความสำเร็จ โดยดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนี้เองเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระที่แปลว่าทรัพย์สินเงินทองรายได้และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมสองเรื่องหลักๆนี้จะได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้าจากการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีมาทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาจากการที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินและสินทรัพย์ทำให้การเงินรั่วไหลตามความหมายที่ดาวการเงินคือดาวพฤหัสบดีในช่วงที่ผ่านๆมาเคยโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นตำแหน่งปรกเกษตรอยู่ในเรือนมรณะหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีแล้วจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้พบเจอกับช่องทางหารายได้แบบใหม่ๆความรู้ความสามารถที่มีอยู่จะถูกนำมาใช้อย่างเต็มกำลังแถมยังได้กำลังเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลืออีกด้วยในเรือนที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีไปสถิตเป็นเรือนของดาวจันทร์ก็จะต้องพิจารณาประกอบกับดวงชะตากำเนิดส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับว่ามีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ณจุดไหนโชคลาภและความสำเร็จอันนั้นมักจะมาจากเรื่องนั้นๆหรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นคนที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตทับกับลัคนาณขณะที่เกิดถือว่าเป็นจุดที่ดาวจันทร์อับแสงเป็นตำแหน่งนิดในเรือนชะตากำเนิดแต่เมื่อได้ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีมาเป็นมหาอุดได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุส่งกำลังถึงดาวจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นเพราะข้อคู่ธาตุดินที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในราศีธาตุน้ำเป็นเรือนของดาวจันทร์นั่นเองกำลังของพระเคราะห์ทั้งคู่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันและผลักดันวาสนาของชาวลัคนาราศีพิจิกให้ดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงหรือได้สัมผัสถึงความตกต่ำอันใดก็ตามหลังจากนี้เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้พลิกฟื้นสู่หนทางที่ดีกว่าส่วนคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระอันหมายถึงเรื่องของสินทรัพย์รายได้และการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าจะมีโชคลาภทางการเงินจะมีช่องทางในการหารายได้แบบใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นเดียวกันหรือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์หรือลามไปถึงเรื่องของคดีความจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยดีคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนศาสตร์ชะถือว่าเป็นเรือนแห่งการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลและเป็นพลังงานที่ดีที่จะส่งตรงเข้าถึงดวงชะตามีโอกาสที่จะเบื่อหน่ายกับเรื่องสับสนวุ่นวายในทางโลกมากขึ้นและจะปลีกตัวเข้าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาและศาสนามีโอกาสได้พบเจอกับกัลยาณมิตรผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่จะมาแนะนำวิธีการดำเนินชีวิตผู้ที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนพันธุมีเกณฑ์ในด้านที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองอสังหาริมทรัพย์หรือทำผลประโยชน์ต่างๆมีโอกาสได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่อยู่อาศัยจากเดิมให้ดีขึ้นผู้ที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนปุตตะณขณะที่เกิดถือว่าเป็นจุดสำคัญที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงความสำเร็จในอนาคตได้มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือมีเกณฑ์ได้โชคลาภมาจากผู้ที่อ่อนวัยกว่านั่นเองตามความหมายของเรือนปุตตะและดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนสุภะดวงชะตากำเนิดของใครมีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนอริได้ตำแหน่งมหาจักรณจุดนี้เองจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางออกสำคัญที่สุดคือต้องใช้กำลังของผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเราในการเข้าเจรจาส่วนท่านใดที่มีดาวจันทร์สถิตเป็นมหาอุดโคจรเล็งกับลัคนาณขณะที่เกิดเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนของดาวจันทร์จึงให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันคนที่กำลังโสดไร้คู่มีโอกาสจะได้พบเจอเนื้อคู่นะครับแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ถือว่าเป็น1ใน3ราศีจากทั้งหมด12ราศีที่ค่อนข้างจะหาคู่ยากเพราะลัคนาตกอยู่ในทุสถานภพของดวงชะตาโลกต้องตามดูดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยตรงว่าโคจรอยู่ณจุดไหน
ณขณะที่เกิดอีกด้วยนะครับมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีและดาวจันทร์มากน้อยเพียงใดโดยชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำมักจะเข้ากันได้ดีกับชาวลัคนาราศีธาตุดินอันได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีกันและชาวลัคนาราศีมังกรส่วนคนที่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทนท่านที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนมรณะอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยหรือการพลัดพรากถิ่นที่อยู่อาศัยจะเป็นสาเหตุมาจากเรื่องที่จำเป็นเช่นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องใดๆก็ตามนะครับแต่ก็จะให้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและรายได้ซึ่งมาจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือมีโอกาสได้รับสิ่งมีค่าอันตกทอดจากรุ่นมาสู่รุ่นหรือเป็นมรดกเป็นภูมิปัญญาความรู้ในลักษณะต่างๆที่จะนำมาปรับใช้กับชีวิตได้ท่านที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ณเรือนสุภาถือว่าเป็นเกษตราธิบดีและรับการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีจรมาอย่างเต็มๆถือว่าได้พระเคราะห์คู่ธาตุดินที่สถิตอยู่ในราศีธาตุน้ำ1 ปีที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ณจุดนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญที่สุดที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของตนเองในการพลิกผันชีวิตเข้าสู่ความสำเร็จอย่าลืมนะครับโอกาสทองมาถึงแล้วให้พยายามอย่างเต็มที่ท่านที่มีดาวจันทร์โคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะซึ่งหมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานก็จะส่งคุณเกี่ยวกับอาชีพที่ทำอยู่หรือใครที่กำลังตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภและยังได้ตำแหน่งราชาโชคอีกด้วยถือว่าจะมีคุณอเนกอนันต์เกี่ยวกับเรื่องของการได้รับโชคลาภโชคลาภก็จะมาจากหลากหลายช่องทางนะครับคำว่าโชคลาภในตำราของอาจารย์ไม่ได้ตีความหมายแคบลงเพียงแค่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทายตัวเลขเท่านั้นทางนี้ก็จะต้องพิจารณาดูจากดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะส่วนตัวของแต่ละคนด้วยว่าโคจรอยู่ในเรือนในภพไหนจะได้มาจากเรื่องนั้นๆนั่นเองสุดท้ายก็คือดาวจันทร์ที่โคจรอยู่ในเรือนวินาศณขณะที่เกิดถ้าใครมีดวงลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าให้ผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยได้ถ้ารู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาไม่บุ่มบ่ามใจร้อนหรือตัดสินใจเร็วพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตามกำลังที่ดาวพฤหัสบดีโคจรแข็งแกร่งเป็นตำแหน่งมหาอุดนั่นเองส่วนท่านที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวต้องการเปรียบเทียบดวงชะตาเกิดกับดวงชะตาจรหรือต้องการทราบเฉพาะเรื่องด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดต่อทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในยามที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภาคือความสุขความสำเร็จแบบนี้ก็ขอให้ทุกท่านทำตนอยู่ในทำนองครองธรรมให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำและกำลังของบุญกุศลอันนั้นจะได้มาส่งให้กำลังของดาวพฤหัสบดีให้คุณกับดวงชะตาอย่างเต็มที่และมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับในที่นี้อาจารย์อยากจะให้สร้างบุญในโหมดของดาวพฤหัสบดีด้วยการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีการใช้เงินจำนวน19 บาทหรือ19หารลงตัวเช่น19 บาท190 บาทเป็นต้นขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนไปทำบุญเกี่ยวกับสติปัญญาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เช่นการทำบุญทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้หรือถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรการเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการบริจาคอุปกรณ์การเรียนการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้การดูแลสงฆ์ที่อาพาธการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีกุรุเทพในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติเมื่อได้ทำแล้วให้นึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาเดิมต่อกันและหมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือจำกันได้ก็ดีลืมเลือนกันไปแล้วก็ดีเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวโดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัว
เจ้ากรรมนายเวรที่จะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านได้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องของการกรวดน้ำนี้นะครับนอกจากจะเป็นการรวมสติณขณะที่ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วยังเป็นการเสริมกำลังธาตุของชาวลัคนาราศีพิจิกที่สถิตอยู่ในราศีธาตุน้ำอีกด้วยแต่ถ้าไม่สามารถทำได้ด้วยความจำเป็นความจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ก็ใช้วิธีการน้อมใจนึกถึงความดีหรือบุญที่เราได้ทำแล้วเกิดความปีติเกิดความสุขเอาอารมณ์อันนั้นอุทิศออกไปก็ได้ผลดียิ่งเช่นกันนะครับในท้ายนี้ระยะที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ได้รับอานิสงส์อย่างเต็มที่ให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ